แล้วเราก็ไปเที่ยวอยู่ที่แถวบางนาก็ไปเจอน้องอยู่คนหนึ่งที่สวยชิบหายสวยแบบสวยจริงๆไอพี่บอกทำไงไม่ไหวแล้วอะถอดเสื้อได้กูก็ขึ้นมากูก็ค้อมปั๊บค้อมปุ๊บเราก็ลุยเลยอะเฮ้ยบอกก็นั่นแหละเที่ยวจนปรากฏว่าครั้งหนึ่งก็ติดหนองในเขาบอกว่าในเมื่อถ้ากล้าเที่ยวก็ต้องยอมเจ็บตัวนะอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นไปเลยแล้วก็แทงเข้าไปจริงชิดเจ็บชิบหายแล้วก็แทงเข้าไปอย่างเงี้ยชิดเจ็บชิบหายWelcome to I Can Teach You อยากกดหัวลงมาจังเลยพี่หวังอ่ะคนแบบนี้เนี่ยฟิลมันได้สวัสดีที่ชาติค่ะพี่หวังรู้ไหมครับพี่หวังเป็นคนที่อายุเยอะที่สุดที่เคยมาแก่เป็นแล้วข้อดีนะมีประสบการณ์เยอะสุดเลยแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะหรอก็ตั้งแต่โควิดมาก็ไม่ได้มีเลยอ่ะอยากถามว่าพี่ป๋องเนี่ยรู้จักคำว่าเซ็กซ์ได้ยังไงแล้วมีความเรียนรู้หรือมีเพศศึกษาแค่ไหนก็เป็นเด็กแก่แดดมั้งจริงเหรอคือมันเป็นเด็กผู้ชายที่โตมากับเป็นผู้ชายล้วนฉะนั้นเวลาคุยเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของเด็กผู้ชายถ้าถามย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนก็คือเรื่องเกี่ยวอะไรแบบนี้มันก็เป็นไปตามวัยการช่วยตัวเองการชักว่าวกันอะไรแบบเนี้ยช่วงตอนเป็นเด็กมันก็เวลาเห็นผู้หญิงสวยๆน่ารักเซ็กซี่มันก็ของเรามันก็เด่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กอ่ะมันก็จำได้ว่าอายุเท่าไหร่ที่มันเด่ขึ้นมาประถมฮะจะเรียกว่าประถมเลยแล้วการมีเซ็กซ์ครั้งแรกของพี่ป๋องอะก็ประมาณสักม.1เงี้ยมันก็เริ่มเที่ยวโรงน้ำชาคืออะไรอะก็เข้าไปก็จะมีอาแปะนั่งอยู่อาแปะเอากับอาแปะเหรอพี่ไปเอากับอาแปะไม่อาแปะเหมือนเป็นเจ้าของใครจะมากับอาแปะไว้บ้ารู้แล้วอาแปะเป็นพิมพ์อาแปะเป็นอะไรนะคืออะไรวะก็แบบคนดูแลคนดูแลเจ้าของพอเห็นแล้วเข้ามาเด็กมันก็จะข่มเราตามสไตล์อาแปะข่มยังไงก็แบบมึงมาทำอะไรกันพวกลึงอะไรเงี้ยพวกลื้อมาทำอะไรกันตีหม้ออะไรเงี้ยตีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีพี่ๆเขาก็เป็นพี่ๆที่เขาขายบริการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีนั่งยืนอยู่อย่างเงี้ยเราก็เลือกเลยตอนนั้นให้เลือกกี่คนอะตอนเป็นเด็กตอนนั้นนะมันก็มีไม่เยอะหรอกเราก็จ่ายตังค์ให้อาแปะให้อาโกนี่แหละเสร็จแล้วเขาก็พาขึ้นไปบนห้องมีห้องในนั้นเขาก็มีห้องเขาก็ไล่เราแบบให้ไปอาบน้ำไปทำความสะอาดแล้วเขาก็ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จัดการกับเราไม่ต้องทำอะไรเลยคือตอนนั้นมันเด็กถ้านอนก็คงจะแบบนอนแล้วก็คือตื่นเต้นแล้วก็แบบอารมณ์แบบทำยังไงว่าเด็กกูจะทำยังไงกูจะจับเข้ามาทำยังไงดูดจูบไหมหรือกอดไหมมันคิดไม่ได้คิดว่าเขามีประสบการณ์แล้วเขาแก่กว่าเราเขาก็ขึ้นมาแล้วเขาก็จัดการกับเราแป๊บเดียวจริงแป๊บเดียวแค่ไหนพี่ว่าไม่ถึง5 นาทีไม่ถึง10 นาทีพอหลังจากนั้นก็ออกมาก็มาคุยมาเมาส์กันในกลุ่มเสร็จแล้วก็ไปถึงโรงเรียนก็แบบมันก็จะเท่ตรงก็คือเท่ว่าเชี่ยพวกมึงแม่งเชี่ยไปไหนกันมาวะเมื่อวานกูไปตีหม้อมาเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วนานไหมกว่าจะไปตีครั้งนึงไม่นานแล้วเราก็ไปเที่ยวอยู่ที่แถวบางนาตอนนั้นไปดึกแล้วประมาณสักตี 2 ตี 3แล้วไปกับเพื่อนนี่แหละแล้วเราก็อาศัยแบบว่ากูเห็นก่อนกูเลือกก่อนอะไรเงี้ยก็ไปเจอน้องอยู่คนหนึ่งที่สวยชิบหายสวยแบบสวยจริงๆเอาคนนี้เลยเพื่อนแม่งด่าพี่เลยแบบว่าไอ้ของมึงนะไอ้มาถึงก่อนแม่งเลือกก่อนเลยนะบอกเชี่ยเราก็ดีใจเว้ยเพื่อนคนอื่นมันก็เลือกคนอื่นไปนะเราก็เลือกคนนี้แหละพอขึ้นถึงเสร็จปุ๊บจำได้เลยถึงเสร็จปุ๊บน้องเขาก็นอนเงี้ยนอนนิ่งๆเลยนอนนิ่งๆเลยนะนอนแข็งเป็นท่อนไม้เลยพี่บอกทำไงไม่ไหวแล้วถอดเสื้อได้กูก็ขึ้นมากูก็ค้อมปั๊บค้อมปุ๊บเราก็ลุยเลยเขาก็นอนไม่ขยับเลยจนเราต้องถามแบบเป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรหรอกวันนี้พี่คนที่30แล้วWhat 30คนที่30ก็เลยเข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ได้มีอารมณ์ร่วมกับเราเขาแค่นอนเฉยๆเพื่อให้มันเสร็จไปเงี้ยไอ้ผู้ชายอย่างเราที่ตอนนั้นยังหนุ่มแน่นก็รู้สึกว่าเชี่ยกูก็เอาจะแบบว่ามันเหมือนกับเชี่ยเราก็ไอ้เชี่ยเราเห็นใจเขาว่าเขาทำงานหนักมากเลยแต่เราแค่
มีความสุขแค่แป๊บเดียวเลยตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีความสกิลอัพเลเวลไหมไปครั้งต่อไปก็ดีขึ้นก็ดีขึ้นแต่ยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ยังไม่มีการใส่ถุงยางก็ติดโรคติดอะไรมาตอนนั้นเนี่ยเรามารู้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารู้สึกคันหรือรู้สึกอะไรถึงมารู้ว่าเราไปติดอะไรมาคะยุคพี่มันยังคาบเกี่ยวตอนนั้นโรคเอดส์มันยังไม่มีมาให้พูดถึงด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยแต่จะเป็นโรคอีกมันจะเป็นโรคหนองในครับโรคหนองในโรคซิฟิลิสโรคเลออะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยพี่ป๋องก็นั่นแหละเที่ยวจนปรากฏว่าครั้งหนึ่งก็ติดหนองในโอเคซึ่งอันนั้นรู้ได้ยังไงคะอันนี้หนูว่าเป็นความรู้เลยคือรู้ได้ยังไงโมเมนต์ที่เรารู้โรคเป็นยังไงตอนนั้นก็รู้เพราะว่ามันตรงอวัยวะของเราอะครับอวัยวะเพศอะครับมันมีน้ำเหลืองๆออกมาเป็นเหมือนน้ำหนองอะไรเงี้ยออกมาแล้วเราก็กลัวเราก็เกรงบอกพี่จะเป็นไรเปล่าวะกูจะป่วยกูจะตายไหมกูจะกลัวแค่ไหนกลัวมากตอนนั้นกลัวแบบใช่ว่ากลัวหูดับเลยแล้วกันมันก็มีคนบอกว่าถ้าจะต้องไปหาหมอคลินิกเนี่ยโรงพยาบาลตัดทิ้งเลยมันต้องเป็นคลินิกเนี่ยอยู่แถวห้วยขวางดินแดงอะไรเงี้ยเราจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็นั่งรถเมล์ไปก็เลยรถเมล์แล้วคลินิกอยู่ตรงติดถนนเลยเราจะเดินไปปุ๊บเราก็ทำเป็นเดินแบบทำเป็นไม่ได้สนใจทำเป็นแบบแต่รู้ละตรงเนี้ยรถเมล์มาทีก็กระเป๋านักเรียนบังรถเมล์เพราะมันอยู่ติดถนนน่ะรถเมล์มาทีก็กระเป๋าบังบางทีมันมีเด็กนักเรียนโรงเรียนอื่นเดินมาทำไมโรงเรียนนี้มันมาเดินแถวนี้วะเราก็จะแบบก้มๆหน้าอะไรเงี้ยจังหวะพอเห็นว่าคนมันปอดคนแล้วก็เห็นแล้วปุ๊บเข้าไปแล้วก็กระเป๋าปิดแล้วก็เข้าไปข้างในคลินิกอะไรเงี้ยก็ไปบอกหมอว่าพอดีผมติดโรคหมอก็ผู้ชายหมอก็เข้าใจเด็กอ่ะก็เนี่ยไปเที่ยวมากสิมึงน่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเขาก็เหมือนสอนเราแหละว่าไปเที่ยวแล้วก็เนี่ยไม่ระวังตัวใช่ไหมว่าผมก็แล้วเป็นยังไงก็มันก็มีหนองมีอะไรเงี้ยครับเขาบอกว่าในเมื่อถ้ากล้าเที่ยวก็ต้องยอมเจ็บตัวนะอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงอ่ะพี่บอกเขาใช้เหล็กครับยาวประมาณนี้ครับเป็นเหมือนกับเหล็กเล็กๆอ่ะเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กอ่ะแล้วก็แทงเข้าไปในสมมติเราอยู่ใช่ไหมมันจะมีหัวมันอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็แทงเข้าไปในนี้จริงแทงเข้าไปจริงชิดจะช่วยแล้วก็แทงเข้าไปในนี้ชิดจะช่วยไม่ดูนะแทงเข้าไปลึกแค่ไหนนะพี่ก็ลึกประมาณนึงอะครับแต่พี่ตอนพี่ไม่รู้ว่ามันลึกแค่ไหนแต่รู้ว่าไอ้เส้นเนี้ยมันยาวประมาณนึงแล้วก็แทงเข้าไปแล้วหลังจากนั้นปรากฏว่ามันก็เราก็อักเสบอยู่พักนึงแล้วก็กินยาแล้วก็ไม่กี่วันก็หายครับนั่นเป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเที่ยวกูไม่เอาแล้วต่อไปนี้กูเที่ยวกูมาเริ่มมีเรื่องถุงยางเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเชี่ยไม่เอาแล้วยังไม่กูต้องมาเจ็บแบบนี้แล้วกูต้องมานั่งทรมานอะไรแบบนี้แล้วกับกางเกงในแม่งเปื้อนน้ำหนองอะไรแบบนี้ไม่โอเคแล้วอะโรคหนองในของผู้ชายจะมีอาการมีเมือกขาวขุ่นหรือมีหนองข้นๆไหลออกมาจากท่อปัสสาวะส่วนเพศหญิงที่ติดเชื้อส่วนใหญ่ไม่แสดงอาการเหมือนเพศชายจะพบประมาณ10 วันหลังจากรับเชื้อโดยจะเริ่มมีของเหลวออกมาจากช่องคลอดประจำเดือนผิดปกติปัสสาวะแสบขัดหรือมีอาการอื่นๆในการรักษาแพทย์จะให้ยาปฏิชีวนะและอาการจะค่อยๆทุเลาจนหายในที่สุดถุงยางอาจไม่สามารถป้องกันโรคหนองในได้ทั้งหมดเพราะโรคนี้สามารถติดต่อด้วยการสัมผัสเชื้อทางอื่นๆได้เช่นปากช่องคลอดอวัยวะเพศทวารหนักและการไปตรวจหนองในทั้งเราและผู้ร่วมมีเซ็กส์กับเราก็เป็นอีกทางป้องกันค่ะก่อนที่จะเป็นแบบว่าเป็นโรคเนี่ยรู้เรื่องถุงยางไหมหรือว่ารู้แต่ไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นเองหรือเป็นไอเดียยังไงคะตอนนั้นมันเข้ามาแบบบางๆเอาพูดตรงนะสดมันก็สนุกกว่ามันก็ได้อารมณ์กว่ามันก็ได้ความมันตอนนั้นรู้สึกนะแต่เรารู้สึกว่าพอมันมีถุงยางเรารู้สึกว่าแม่งไม่สุดเว้ยแม่งไม่มันเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังจากที่เราติดโรคตอนนั้นเนี่ยนะเรารู้สึกว่าไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องเซฟตัวเองเราไม่อยากเป็นอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามแต่แล้วเฮ้ยงั้นสวมถุงยางดีกว่าเพื่อความสบายใจแล้วเราก็เริ่มมีเรื่องโรคเอดส์เข้ามาแล้วก็จากนั้นมาเวลาที่เรามีเรื่องเซ็กเรื่องเพศเงี้ยเราก็สวมถุงยางรู้หรือไม่ติดเชื้อ HIV ไม่ใช่เอดส์ HIV คือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่ทำลายภูมิคุ้มกันของร่างกายเมื่อเชื้อ HIV เข้าสู่ร่างกายแล้วจะยึดจับและทำลายเม็ดเลือดขาวชนิด CD4 เป็นสาเหตุที่ทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่องและหากไม่รับการรักษาจนระดับ CD4 ต่ำลงเรื่อยๆจะทำให้ป่วยเป็นเอดส์ได้นั่นเองค่ะและหากคิดว่าตนเองเสี่ยงมีเชื้อ HIV ให้รีบไปตรวจและกรณีมีเชื้อ HIV ให้เข้ารับการรักษาและรับประทานยาอย่างต่อเนื่องเพราะ HIV สามารถรักษาและห่างไกลจากโรคเอดส์ได้นั่นเองค่ะเคยทำที่แปลกที่สุดที่ไหนก็ระเบียงก็ตื่นเต้นดีระเบียงเห็นวิวอะไรคะก็มองบ้านเหรอก็เห็นตึกโรงแรมอะไรเงี้ยเดี๋ยวนะ
หนูนึกว่าลังเวียงที่มันไม่มีใครเห็นกลับมานี่คือตึกเลยเหรอที่กรุงเทพเหรอพี่ป๋องใช่ก็ได้กรุงเทพคือเราก็ชอบความตื่นเต้นด้วยแหละเราชอบทั้งเดี่ยวทั้งเป็นหมู่คณะทั้งอะไรนะพี่ป๋องหมู่คณะอะไรเล่าหนูฟังสิก็เองกับนี่ข้ากับนี่น้องกับนี่แล้วก็อยู่พี่ป๋องอย่างนั้นเลยเหรอก็สนุกตอนนั้นก็วัยรุ่นน่ะมันก็จริงเหรอแล้วครั้งล่าสุดที่ทำเป็นหมู่คณะคือตอนไหนนานแล้วหลายปีแล้วหลายปีกี่ปีก็หลายปีแล้วมันเป็นความรู้สึกยังไงกับการทำเป็นหมู่คณะอะมันก็แบบมันก็สนุกดีอ่ะมันก็เราก็สนุกน้องก็สนุกแล้วก็เหมือนกับไอ้เพื่อนก็สนิทกันไอ้เด็กๆที่มันมาไอ้นี่ก็สนิทกันเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่เขินกันแล้วไอ้พวกเราผู้ชายมันก็ไม่เขินอยู่แล้วอ่ะพี่บอกคือทำอะไรบ้างเคยมีตรีซัมไหมก็เคยเล่าการมีตรีซัมหน่อยสิแต่ถามว่ามันตื่นเต้นไหมล่ะตื่นเต้นคือมาตื่นเต้นคือกับคนนี้เสร็จปุ๊บนูมาคนนี้เสร็จปุ๊บเราจะกับใครจะจบกับใครเริ่มกับคนนี้จบกับคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตื่นเต้นแต่สมาธิมันจะไม่ค่อยมีบรรทัดฐานอะไรไหมในการเลือกที่จะมาในใครคนหนึ่งอะเพราะว่าคนนี้เรารู้สึกว่าเขาฮอตกว่าหรือว่าคนนี้รู้สึกดีกว่าข้างในอันนี้อยากรู้จริงๆใช่ครับตามที่ชาบอกเลยคือ2คนมันต้องอย่างนี้ตอนนั้นคือรู้สึกว่าเราชอบคนนี้เราชอบคนนี้แต่คนนี้กับคนนี้ก็เป็นเพื่อนอยู่แล้วเขาก็เป็นเพื่อนกันฉะนั้นคือแต่เราชอบคนนี้มากกว่าฉะนั้นเวลาที่มีอะไรกันปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะมีกับคนนี้แต่ถึงเวลาจริงเราจะจบกับคนที่เราชอบที่สุดใช่มันเป็นอย่างนั้นนะที่รู้สึกว่านอกจากว่าเราเสร็จกับคนนี้แล้วเราก็อยากเสร็จกับคนนี้ด้วยแต่เราจะชอบคนน้อยกว่าก็ในรอบต่อไปถึงก็ยิ่งแบบว่าโอ้โหพี่ป๋องดูแบบดูทำซ้ำมากเลยนะสกิลของพี่ป๋องที่เก่งที่สุดคืออะไรในตัวพี่ป๋องเรื่องเซ็กส์เป็นลีลาเป็นลิ้นเป็นมือทุกอย่างทุกอย่างถ้าตะก่อนนะจริงเหรอตะก่อนนี่นิ้วนี่โอ้โหนิ้วพิจฆาตเลยนิ้วพิจฆาตเลยลิ้นนี่สว่านเลือดพี่เลยเรียกว่ายกขึ้นมาได้เลยถ้าสุดตัวหนูว่าไปได้ยินมาก็สิบมาเรื่องว่าพี่ป๋องอ่ะพอไปใช้บริการอ่ะคนอื่นอ่ะเขาไม่ได้ทำมากแต่พี่ป๋องชอบลงไปเลียก็กูชอบจริงเป็นเรื่องจริงกูจะไปโกหกกูก็ดูตอนแหลวะหนูนิกกี้เขาเล่าให้ฟังว่าพี่ป๋องยืนบนอะไรอ่ะบนอะไรสักอย่างวะโซฟาอะไรเงี้ยเลยแล้วเขาเหมือนกับว่าขึ้นไปข้างบนเลยแล้วพี่ป๋องก็ยืนกินเลยอ่ะชอบทาสีเยี่ยมนะชอบเพลสเชอร์ให้เขารู้สึกฟินใช่ไหมคะชอบหนูว่าดีนะไมซ์ดีเราทำให้เขารู้สึกแบบว่ามีความสุขด้วยชอบมากแล้วหนูได้ยินมาว่าพี่ป๋องมีแบบเลี้ยงเด็กเคยไหมคะก็เคยครับมันเป็นยังไงเขาเป็น relationship ยังไงกับการที่มีเด็กอะเราคนชอบเด็กมากเราชอบเด็กยังไงขออธิบายเข้าไปคำว่าเด็กหมายถึงว่าก็เด็กที่อายุสาวเด็กมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันดูแล้วอยู่ด้วยแล้วมันสดชื่นเวลาไปไหนแล้วมันเฟรชอะผู้ใหญ่เดินกับเด็กอะแม่งเท่อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกนะอยากรู้ว่ามันเริ่มยังไงอะมันก็เจอตามผับเจอกันตามผับเจอกันตามบาร์เจอกันตามร้านอาหารเจอกันตามโรงหนังเจอกันตามห้างก็ไปจีบมาส่วนมากมันก็เริ่มต้นจากมองตากันเลยคนนี้มองเสร็จปุ๊บเขามองเรามองเขาอะไรเงี้ยเราก็เริ่มต้นด้วยวิธีการแบบนี้ครับแล้วก็เรารู้สึกว่าผู้หญิงอะคือหมายจะบอกว่าก็เป็นเพศแม่เนอะเราก็ไม่ชอบเอาเปรียบผู้หญิงอยู่แล้วเงี้ยแต่พอเขาเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเราหาเงินได้เราก็ควรจะซัพพอร์ตเขาแล้วมันเวิร์กยังไงหนูอยากเข้าใจเหมือนกับสมมติว่าถ้าเกิดสมมติว่าหนูเป็นเด็กอย่างเงี้ยมันจะมีการเจอกันบ่อยแค่ไหนก็อยู่ที่เราแล้วก็อยู่ที่น้องด้วยแต่ก็คือเราหมายถึงว่างานเราอะวันนั้นเราเสร็จงานกี่โมงเราว่างไหมน้องเลิกเรียนกี่โมงถ้ามันแมทกันเราก็อาจจะไปนัดเจอกันในห้างนัดไปดูหนังกันหรือเราอาจจะไปรับเขาที่มหาลัยแล้วจำเป็นต้องมีเซ็กกันบ่อยไหมหรือว่าชอบแค่ฟีลลิ่งไปเดทกันด้วยอะที่ชอบฟีลลิ่งที่ไปเดทกันแต่ถ้ามันมีเรื่องนั้นด้วยก็โอเคแล้วเคยมีเลี้ยงเด็กมากสุดกี่คนในเวลาเดียวกันนะ2 คน 3 คนครับแต่มันปวดหัวมากเพราะว่าเราเองอะรู้สึกว่าเดี๋ยวพอทำงานเสร็จกูจะยังไงต่อวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดการสับสนจากแต่ก่อนที่เขามองเซ็กส์กับมุมมองแต่ก่อนกับทุกวันนี้นะบอกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงแค่ไหนยังไงเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วเดี๋ยวนี้มันพูดกันได้มากขึ้นพูดกันได้ง่ายขึ้นสมัยก่อนมันเป็นเรื่องที่แบบว่าต้อง
กระมิดกระเมี้ยนต้องหลบซ่อนๆแต่ปัจจุบันนี้เรารู้สึกเลยว่าทุกอย่างมันเปิดมากขึ้นเราเห็นหลายๆรายการที่ตอนเราเป็นเด็กอะทำไมไม่มีรายการแบบนี้แบบติช่าแบบรายการไอ้น้าหรืออะไรก็ตามแต่ที่เฮ้ยคุยเรื่องเซ็กคุยเรื่องแบบนี้ได้เงี้ยสมัยก่อนมันเป็นเรื่องที่แหมมันใช้คำว่ามันน่าอายนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเขาจะมีแบบเซ็กซ์ทอยบ้างสมัยก่อนก็มีฮะของพี่ก็มีพวกจูเทียมใช่แต่ไม่สั่นไม่มีพวกแบบมีไอ้นั้นมีแล้วรุ่นพี่เริ่มมีแล้วไอ้ตัวตื้อๆนะมีแล้วแล้วพี่ป๋องเคยใช้แบบก็เคยครับแต่มันขำๆมากมันเอาอารมณ์แบบเหมือนเด็กวัยรุ่นแบบสนุกแบบว่าถ้ามาลองถึงเวลาจริงเขาก็จักระเดียมไอ้เราเล่นเองเราก็จักระเดียมเพราะว่ารู้สึกว่ามึงบ้ากับหนังญี่ปุ่นไปปะวะอะไรอย่างเงี้ยส่วนไอ้จูเทียมมันก็เอามาเล่นกันขำๆแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเครียดจริงจังเหมือนในหนังที่เราดูนะมันกลายเป็นว่าเอามาเล่นแล้วแม่งติดตลกลูกพี่ป๋องจะเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยพี่ป๋องมีแพลนที่จะคุยกับเขาเรื่องเซ็กส์แค่ไหนยังไงบ้างคะคุยครับยังไงบ้างคะเพราะว่าพี่คุยกับเพราะว่าพี่โตมาในสังคมเมื่อสมัยก่อนที่ว่าจะโบราณเนี่ยการพูดเรื่องเซ็กส์หรือการมีอะไรแบบนี้มันต้องปกปิดคราวนี้พอมาถึงยุคนี้พี่รู้สึกว่าต้องพูดกับเขาแล้วแม้ทั้งทุกวันนี้แม่เขาก็เริ่มสอนแล้วพี่ก็เริ่มบอกเขาแล้วว่ามันเรื่องธรรมดามีอะไรก็บอกแล้วก็คุยกันแต่สำคัญก็คือถ้าจะทำอะไรเนี่ยก็พยายามเซฟตี้ตัวเองฉะนั้นก็คือถ้าลูกดันมีครอบครัวเร็วมีอะไรเร็วแบบนี้มันก็คงไม่ดีหรอกแล้วเราเชื่อว่าถ้ามันถึงในวัยเดียวกับเราเมื่อตอนมาสักป.6 ม.1 ม.2 แบบเนี้ยพี่ว่าคงหนีไม่พ้นวัฏจักรที่เราเคยเป็นเมื่อตอนเด็กหรอกฉะนั้นตอนนั้นไม่มีใครมาสอนแล้วตอนนั้นเราก็ไม่กล้าคุยกับพ่อแม่ตอนถึงยุคนี้เรารู้สึกว่าเราจะบอกเขาว่าเฮ้ยอยู่ต้องป้องกันนะอยู่ต้องเซฟตี้ตัวเองนะป้องกันจากโรคภัยไข้เจ็บป้องกันจากการติดโรคป้องกันจากการมีลูกก่อนวัยอันสมควรสอนเขาบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยจากสถิติของกรมควบคุมโรคพบว่าโรคซิฟิลิสมีอัตราผู้ป่วยสูงขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนอายุ 15 ปีถึง 24 ปีมีอัตราป่วยโรคซิฟิลิสในปี 2564 สูงมากขึ้นกว่า 2 เท่าจากปี 2560 ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลการใช้ถุงยางอนามัยในกลุ่มของเยาวชนที่ค่อนข้างต่ำดังนั้นไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก่อนมีเพศสัมพันธ์ควรสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะคะเราต้องโฟกัสเรื่องการเรียนก่อนนะเรื่องงานที่ลูกถนัดก่อนเรื่องครอบครัวเรื่องแฟนเนี่ยมีได้แต่ว่าทุกอย่างจะต้องคิดให้ดีให้รอบคอบก่อนอะไรเงี้ยครับโอ้ดีมากเลยค่ะกูเป็นแบบคุณพ่อสมัยใหม่เหมือนกันเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะช่วยลูกพี่ป๋องจะรู้สึกคลาสพี่ป๋องมากไว้ใจพี่ป๋องต้องคุยกับเขาเลยครับค่ะก็ดีนะคะถ้าเกิดใครเป็นพ่อแม่ที่ดูอยู่ใช่ว่าก็เอา advice นี้ไปใช้ไปบอกในทีที่วันที่เหมาะสมค่อยบอกก็ได้ค่อยๆสอนก็ได้แล้วให้เขารู้สึกว่ามีอะไรเนี่ยมาถามได้ดีกว่าดีกว่าเห็นด้วยเลยครับโอเคค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณมากเลยขอบคุณที่ใช่ครับโอ้โหสุดยอดเลยฝากพี่ป๋องฝากช่องทางได้เลยค่ะก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับคนไหนที่เป็น FC พี่ติช่านะฝากติดตามรายการของพี่ด้วยนะครับรายการ The Shock ทางช่อง YouTube นะครับก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 4 ทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง YouTube The Shock ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับค่ะและสำหรับใครนะคะที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะแล้วก็โชว์ซัพพอร์ตให้กับทีมของเรานะคะก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ได้ด้วยนะคะแล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนบายและวันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆจาก TCG Studio ด้วยนะคะทุกวันนี้พอพี่อยู่กับเด็กพวกว่างๆพวกแจ็คพวกนิกกี้อ่ะพี่ว่าพี่เป็นอินฟลูเอนซ์ที่ดีไหมคะคืออะไรวะพี่เป็นผู้นำที่ดีไหมของเด็กๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็พี่มันเป็นแนวนี้พี่ก็ไม่รู้มันก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วเด็กๆก็คงจะสนุกไปกับเรามั้งอะไรเงี้ยเพราะให้พี่เรียบร้อยพี่ก็ไม่เรียบร้อยไงพี่พาเด็กไปพี่พาน้องๆไปที่พี่ชอบไหมหรือน้องๆพาพี่ไปใครเป็นใครสลับกันบางทีมันก็ชวนเราก็ชวนมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ละคนที่ชารู้จักมันดีแต่ละคนไม่นิกกี้ไอ้แจ็คเงี้ยแต่ละคนดูสิอ่ะแต่พี่ชอบอย่างนะคือพี่เคยบอกตัวเองว่าถ้าวันหนึ่งลูกพี่โตขึ้นมาพี่ก็อยากให้ลูกพี่เป็นอย่างพี่แท็กพี่แจ็คพี่นิกกี้โอ้แต่ละคนที่เรียงมาพี่ตักเพราะว่าเหตุผลก็คืออย่างงี้พี่ว่าคนเหล่านี้เอาจริงแม่งไม่ได้เรียนเก่งมากถ้าไปศึกษาจริงๆอ่ะแต่แม่เอาตัวรอด